ถึงสามารถค่ะแล้วครับสมาคารเนี่ยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรทิมูริดเอ็มไพร์ตาล่มโอ้โหสวยมากสมาคารเนี่ยเป็นแบบวิทยาการแบบล้ำเป็นมอสที่สร้างแบบให้เมียเฟเวอริตไว้สวยมากเลยดีไปหมดเลยงงสวัสดีครับสมาคารเดย์วัน เดย์เมื่อวานไม่นับเดย์เมื่อวานไม่นับครับมาแล้วงงมากมาดึกเกินมองอะไรไม่เห็นเลยเพิ่งรู้ว่าจริงๆหลังบ้านนี่เป็นหลุมศพของทีมัวซึ่งก็คือที่ทุกคนต้องมากันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูทีหลังวันนี้เดี๋ยวเดินเล่นนะครับเรามีเวลาทั้งหมด2 วันเต็มๆเดี๋ยวลองดูว่าจะไปไหนได้บ้างนะครับนี่ครับไหนหัวหน้าทัวร์หญิงครับสมาคารมีอะไรสมาคารเนาะมีอะไรอ่ะ ที่นี่ก็จะมุสลิมมากๆแล้วเขาบอกว่าที่นี่เขาจะพูดภาษาแบบไม่ได้เป็นภาษาอุซเบย์ขนาดนั้นเนาะพูดภาษาอะไรนะเมื่อวานคนที่เขาบอกอ่ะทาจิกิสถานแต่ว่าที่นี่มันก็จะเป็นเหมือนแบบพอโดนตีมาหลายๆที่มันก็เหมือนเรสมันก็มิกซ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่มิกซ์มากๆต้องลองดูเพิ่งมาถึงเองมาสรุปประวัติสมาคารกันดีกว่านะครับสมาคารเนี่ยเป็นเหมือนเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรทิมูริดเอ็มไพร์ซึ่งไออาณาจักรเนี้ยมันก็เป็นฟีลเหมือนแบบต่อเนื่องมาจากตอนมองโกเอ็มไพร์สมาคารเนี่ยก็เป็นเมืองหลวงอยู่ตรงกลางใช่ป่ะทีนี้ไอทิมูริดเอ็มไพร์เนี่ยมันก็เริ่มมาโดยคิงชื่อทีมัวเนี่ยที่เราไปดูไออนุสรณ์มาแล้วที่ทัชเคนซึ่งคนนี้ก็คือเป็นเหมือนวอร์ลอร์ดเลยโหดมากแบบฟีลแบบเจงกิสข่านเลยตีที่ไหนแตกที่นั่นนะซึ่งทิมูริดเอ็มไพร์เนี่ยก็ใหญ่มากก็คือแบบตีเปอร์เซียไปจนถึงแบบตุรกีแล้วก็ตีทางขวาอินเดียเนี่ยยับไปจนถึงเดลีเลยก็คือจะเป็นเอ็มไพร์ที่แบบใหญ่มากซึ่งเมืองหลวงของไอเอ็มไพร์เนี่ยมันก็คือสมาคารซึ่งสมาคารเนี่ยมันก็จะของที่ทุกอย่างที่เรากำลังจะไปดูเนี่ยมันก็จะมีอายุในช่วงประมาณปี1370ถึงปี1400นิดๆก็คือเป็นช่วงที่ทีมัวเนี่ยที่เป็นคิงเนี่ยก็คือมีชีวิตอยู่ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่แบบ prosper มากแล้วก็ดุดันมากเขาบอกว่าสมาคารจริงๆทิมูริดเอ็มไพร์เนี่ยมันเหมือนมันเป็นแบบมิกซ์ของมองโกกับเพอร์เชียนอยู่มันก็เลยมีความเป็นมุสลิมมากกว่าที่คาซัคเพราะว่าเราเริ่มลงมาข้างล่างแล้วใช่ไหมหน้าคนก็จะเริ่มออกมาทางแบบเปอร์เซียก็คือพวกอิรักอิหร่านอัฟกันอะไรก็จะทรงนั้นมากกว่าทรงคาซัคกับคนจะเป็นเหมือนแบบเติร์กผสมมองโกจริงๆเราลงมาเราก็เริ่มเห็นทรงๆแล้วว่าคนมันดูมีความเป็นเปอร์เซียมากขึ้นนะจริงๆแล้วไอ้คิงทีมัวนี่คืออย่างโหดเลยนะคือเท่าที่อ่านดูคือตียับแล้วก็เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วคอนเควสทั้งหมดของคิงทีมัวเนี่ยหรือข่านทีมัวเนี่ยก็คือฆ่าคนไปประมาณ17 ล้านคนคือเยอะกว่าสงครามโลกครั้งที่1อ่ะแล้วเขาบอกว่ารูทเลสมากคืออย่างโหดคือไปที่ไหนก็คือฆ่าเฮี้ยนแล้วก็แบบยับซึ่งทรงนี้ก็ทรงเหมือนของจินซีฮ่องเต้เลยนะคือฟีลแบบเก่งมากแล้วก็พอคนมาต่อมาแบบเหมือนแบบทำไม่ได้อะไรเงี้ยเอ็มไพร์มันก็ดีคลายไปเรื่อยๆจริงๆแล้วอาณาจักรทิมูริดเอ็มไพร์เนี่ยมันมีจนถึงปีคริสตศักราช1,500 กว่าเลยนะแต่ว่าที่สมาคารเนี่ยเป็นแบบศูนย์กลางแค่ช่วง1370ถึง1400เท่านั้นเองคือช่วงที่ทีมัวมีชีวิตอยู่พอทีมัวมองปุ๊บก็คือเขาก็ย้ายเมืองไปอยู่ที่อีกที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเมืองนี้ก็คือเก่าจริงๆเก่ากว่านั้นก็มีนะก็คือเพราะจริงๆแล้วเก่ากว่ายุคของทิมูริดเอ็มไพร์เนี่ยก็คือก่อนปี13 century เนี่ยไอ้สมาคารเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบเป็นเมืองตรงกลางซิลค์โรดระหว่างการค้าขายของฝั่งเวสเทิร์นนะคือยุโรปมาแล้วก็ไปทางขวาคือพวกจีนอินเดียเนี่ยก็คือการค้าขายก็จะเริ่มตรงนี้แต่ว่ามันเป็นเมืองที่เหมือนแบบโดนตีบ่อยคืออยู่ตรงกลางใช่ป่ะเหมือนประมาณว่าใครมีอำนาจปุ๊บก็ซัดที่นี่ก่อนเลยแบบมีทั้งแบบอเล็กซานเดอร์มหาราชมีทั้งพวกตอนมองโกเข้ามาซัดเพราะฉะนั้นเมืองนี้มันก็พังหลายรอบแต่ว่าส่วนใหญ่สถาปัตยกรรมที่เราจะเห็นเนี่ยก็จะมาจากยุคของทิมูริดเอ็มไพร์นะครับจริงๆ Amazing มากที่
ที่ไม่เคยได้ยินชื่อแต่ละคนเลยเนี่ยทิมัวทิมูริสอาซามาคาเนี่ยเหมือนเคยได้ยินแต่คนมาเที่ยวแล้วก็แบบเส้นทางสายไหมฟิลอะไรประมาณนั้นคือพอเรามาเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เรารู้นี่มันก็มีแบบ missing piece โดยเฉพาะตรงแบบ Central Asia เนี่ยมีประวัติศาสตร์ตรงนี้เยอะมากอันนี้คือข้อดีของการมาเที่ยวว่าพอมาเที่ยวเราก็จะ intrigue ว่าอุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะพอรู้สตอรี่แล้วอยากเที่ยวอยากแบบออกไปดูเลยตอนนี้เราอยู่ที่เรจิสตันว่าเรจิสตันนะครับเป็นเอาง่ายๆเลยก็คือเป็นศาลาศาลาอะไรล่ะเป็นเรจิสตันสแควร์ก็เป็นสแควร์กลางเมืองนะครับแต่ก่อนมันจะเป็นโรงเรียนสอนศาสนา ชื่อเมราซาแปลว่ามุสลิมครู วาลาแต่ว่ามีจัดงานนะครับกำลังเตรียมงานกันอยู่แสงสีเสียงพร้อมจัดเต็มเดี๋ยวเข้าไปดูกันจริงๆตัวนี้ก็เป็นสแควร์กลางเมืองมาตั้งแต่โบราณนะครับตรงนี้เป็นแบบศูนย์กลางซิลค์โรดนะนี่ครับเขาจะมีเตรียมตัวจัดงานมิวสิกเฟสติวัลครับ ได้แต่หัวเราะแห้งๆหน้าก็ยังสวยอยู่นะโหเศร้าเลยอ่ะมันแบบไม่ได้ฟิลสแควร์แต่จริงๆส่วนใหญ่ตอนสมัยไปยุโรปไปสแควร์ไหนมันก็ชอบจัดงานเนาะใช่ป่ะพูดเหมือนไปยุโรปบ่อยไปมาอัพเดียวนี่ครับทำไมล่ะคะเด็กๆซาลมใช่ป่ะถูกถูกแล้ว I'm just looking for tourists to talk, but there are rare of them, like a few of them that can talk in English, so that's really boring for me. So I just want to talk. I'm just bored. But you're from here, right? You study here? Yes, I do. Oh, you just come here to like talk to tourists or? Yes, it's a word. Oh, okay. Can I take a video of you? Sure, why not? Say hello. Hi. Like. How many countries Okay. have you seen? So this time we go from Thailand to Laos, and China, Japan, Korea, South Korea, and Mongolia, Russia, Russia, and we straight down to Kazakhstan, and then here. 9. It must be really expensive. Yeah, we save a lot of money for this. Yeah, we save a lot of money before we go. What's your name? You forgot it already. Astosa. Esosa, right? Yeah. Esosa. That's What's your name? It's more difficult than that. Shakosa. Shauda. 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 That's really beautiful. Your name is like from here. Yeah, Arya. Mine is like lame name, Ernie. That we got from our school. That's true. Oh, okay. Or maybe Telegram is like you have Line too, right? Is Line. it You something have like Line? I don't have Line, but I just heard. So slow. Can I take a photo of your Telegram? And then I will add you later You would after. love to do this. It's brilliant. Not get them. It's brilliant. เหมือนเด็กๆมาตอนแรกหญิงตกใจมากนายเห็นใช่ปะ What do you think? Climbing the tower. I'm afraid of heights, so I'll just see it from here. But actually can we go up there? Yeah. Right? You can? We can? Really? This way? The tower you take all panorama photo. Panorama It's not photo. everybody. Oh. If you want, take this. You can see how body you take all panorama. Shall we go? Thank you. Thank you. เมื่อกี้เป็นกลุ่มน้องๆนะครับเขามาทัศนศึกษาแล้วก็เป็นมีน้องคนหนึ่งเขาพูดภาษาอังกฤษคล่องมากเขามาคุยกับหญิงอะไรเงี้ยเขาบอกเขาอยากคุยกับทัวริสต์อะไรเงี้ยคือแบบว่าน่ารักมากใช่เขาคิดว่าหญิงเป็นคนเกาหลีแต่เขาแบบ
ดูมาชัวร์มากเขาอยู่เซเว่นเกรดคือเด็กมาก แต่แบบเขาแบบดูแบบโกรนอัพมากแต่เขาแบบชอบหญิงมาก เราต้องหาทางส่งรูปให้น้องเขานะครับแต่ว่าน้องเขาไม่มีโซเชียลมีเดียอะไรเลยจริงจะขออะไรให้แต่เบอร์โทรศัพท์มาอย่างเดียว ที่นี่ข้างในก็มีให้อ่านพวกประวัติอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับคือทุกๆอันข้างในก็จะเป็นกึ่งๆเหมือนมิวเซียมนะดีมากเลยพอดูแล้วก็รู้เลยว่าพวกแถวนี้สมัยก่อนเนี่ยมันมีวิทยาการที่มันแบบโคตรล้ำเลยนะมีแบบพวกเรื่องดาราศาสตร์อะไรแบบจริงจังมากแล้วก็พวกแบบวิทยาศาสตร์เรื่องการสร้างอะไรพวกนี้ก็คือแบบล้ำอ่ะคือเขาบอกว่ายุคนั้นเนี่ยก็เป็นยุคที่เนี่ยแถวเนี้ยไอ้ตรงแบบเซ็นทรัลเอเชียเนี่ยเป็นที่แบบวิทยาการเนี่ยมันล้ำหน้าไปกว่ายุโรปหรือจีนมากนะซึ่งก็ make sense นะดูจากสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ทุกอย่างนะครับแต่จริงๆชอบของที่อุซเบย์อย่างเพราะว่ามันทุกอย่างมันจะทำเป็นสีฟ้าเหมือนแบบมันจะอาร์คิเทคเจอร์ทุกอย่างมันก็จะเป็นแซมเป็นสีฟ้าหมดถึงแม้ว่าธงชาติสีฟ้าจะเป็นของคาซัคนะแต่ว่าจริงๆอุซเบย์นี่สีฟ้านี่เป็นสีประจำชาติเลยขายกาแฟจริงเหรอซื้อกาแฟป่ะเอาปะไปนู่นไปนู่นไปอากาศดีนะลมแรงไงจริงแล้วเขาบอกว่าสมาคารเนี่ยเป็นเมืองที่มีคนอยู่มาอย่าง continuous city เก็บป้ายแล้วปิดร้านละขายลองไปดูก่อนป่ะเผื่อแบบยังได้อยู่แก้วสุดท้ายตาฝาดหรือเปล่าลูกเห็นด้วยพร้อมกันเนี่ยสิน้องที่เจอเมื่อกี้ที่พูดภาษาอังกฤษเก่งมากเนี่ยได้เจอเขาอีกรอบแล้วเลยถามว่าไปเรียนภาษาอังกฤษที่ไหนนะครับเขาบอกว่าเขาเรียนจากดูหนังอย่างเดียวเราไม่เคยออกไปนอกประเทศอุซเบย์เลยเราเป็นนักท่องเที่ยวคนแรกเลยในชีวิตที่เขาพูดภาษาอังกฤษด้วยซึ่งแบบพูดแบบ perfect English เลยตกใจมากพลังแห่งเด็กราจิสตันสแควร์ครับยิ่งใหญ่สมกับเป็นตรงกลางของเมืองยุคโบราณนะครับคือมันได้ให้ความรู้สึกโอ้อาอลังการมากชอบมากแล้วก็อาร์คิเทคเจอร์ก็สวยมากจริงเป็นสแควร์กลางเมืองที่รู้สึกแบบเป็นอีกฟีลนึงอ่ะเพราะปกติเราไปสแควร์กลางเมืองมันจะเป็นพวกแบบประเทศยุโรปอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบแถวๆเปอร์เซียอะไรพวกนี้แบบมี history ที่แบบอินทริกมากตอนนี้แบบอยากจะกลับไปแบบสตัดดี้ว่าแบบให้มันมีอะไรแถวนี้บ้างโอเคครับที่สองคือเป็นหลุมศพของอาเมียทีมูคือคิงที่สร้างสมคารขึ้นมาในสมัยปี1370นะครับอันนี้เนี่ยที่พักเราอยู่ติดเลยนะนี่คือเดินมาได้เลยอันนี้เราเซฟ this one มาตอนหลังนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรหน้าตาจริงๆเหมือนตรงสแควร์อยู่นะคือมันเดินมาใกล้มากเดินมา5 นาทีก็ถึงแล้วไปมีซื้อตั๋วด้วยซื้อตั๋วตรงนี้โอเคกูเกือบเดินเข้าไปฟรีแล้วนี่ครับแผนที่อาณาจักรของอาเมียทีมูดูดิใช้ชื่อตัวเองได้เลยนะเนี่ยโคตรเท่ขนาดของเจงกิสข่านยังเป็นมองโกเอ็มไพร์นะครับเนี่ยยาวหมดเลยนะเนี่ยสมคารอยู่นี่นะครับยาวมาถึงเดลีทางซ้ายนี่ออกไปถึงอิสตันบูลเลยนะเนี่ยแล้วก็ขึ้นไปถึงเคียฟใหญ่มากสีเขียวนี่คือเมืองเขานะแล้วก็สีเหลืองเป็นเมืองขึ้นสุดยอดมากทำทุกอย่างภายใน 30-40 ปีแล้วก็ที่นี่ก็เป็นหลุมฝังศพนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในถ่ายได้ไหมไม่ใช่นี่เป็นแฟนเราครับ ที่นี่ก็จะมีแบบร้านขายเยอะหมดเลยนะงงมากแต่ว่าแทรกตัวอยู่
แต่เขาก็ไม่ได้มาละลานอะไรแล้วนะอยากซื้อก็ซื้อเราได้พินที่เราอยากได้แล้วเราก็เฉยๆแล้วโอ้โหสวยมากอันนี้คือข้างในนะครับทองอลามมากสวยมากตอนอยู่ข้างนอกเดินเข้ามาไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้เข้ามารู้สึกแบบเชี่ยของจริงนี่คือตรงหลุมศพปะใช่เนี่ยเบอร์หนึ่งเป็นอามิที เชี่ยเธอแม่งเวอร์วังอลังการมากเลยข้างบนแบบสวยอะสมแล้วที่เป็นเทพเจ้าอุซเบย์กูจะโดนสาปไหมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูตรงหลุมศพสร้างวันแรกมือทราบเลย อันนี้จริงๆเขาก็เป็นหลุมฝังศพของหลายคนนะครับแต่ว่าของอาเมียร์ทีมูคืออันที่เป็นสีดำตรงนี้นะครับอยู่ตรงกลางข้างๆนี้ก็มีเป็นอะไรอ่ะเป็นซาก น่าจะรีโนเวทไม่ไหวนะอันข้างๆปล่อยเป็นอย่างนี้ไปนะครับ next project แต่ข้างในแบบสวยมากอลังมากหรือว่าฉันว่ามันคือสิ่งเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าอันหลังอาจจะแบบรีโนเวทอันข้างหน้าเนี่ยก็ดูดิทางเข้าเนี่ยมันดูเป็นข้างหน้าป่ะตรงนี้ข้างหน้าไม่ใช่ตรงที่เราเดินอ๋อใช่อันนี้คือข้างหลังอันนี้ไงนี่ไงก็เข้ามาตรงนี้แล้วก็หลุมศพก็เข้าไปทางนี้ใช่ป่ะเนี่ยหลุมศพทีมัวครับมีเรื่องเล่าด้วยมีเรื่องเล่าว่าเป็นคำสาปใช่เป็นคำสาปเป็นเคิร์สว่าถ้าใครก็ตามเนี่ยมาเปิดหลุมศพของเขาเนี่ยมันจะมีเขียนไว้เลยว่าจะขอให้แบบมึงชิบหายอะไรเงี้ยใช่ขอให้ยัวแบบโดนอินเวดมอร์แดนที่ทีมัวเนี่ยไปอินเวดคนอื่นนะซึ่งก็คือช่วงตอนปี1941อ่ะช่วงที่อุซเบย์เนี่ยตอนนั้นก็อยู่ในยุคโซเวียตใช่ป่ะก็คือเป็นหนึ่งในโซเวียตตอนนั้นน่ะก็มีพวกarchaeology เนี่ยก็คือมันจะมาเปิดหลุมศพเพื่ออันนี้คือศึกษานะในทางที่ดีเพื่อมาเปิดแต่ว่าเปิดปี1941และหลังจากนั้นอีกไม่ถึงอาทิตย์ก็คือฮิตเลอร์ก็บุกโซเวียตเลยภายในไม่ถึงอาทิตย์อันนี้คือเป็นแบบเขาบอกเป็นเคิร์สทีนี้เราก็มีอีกว่าตอนจบเคิร์สเนี่ยตอนปี1944หรือ45เนี่ยก็คือตอนนั้นน่ะเขาก็เหมือนทำเอาศพเนี่ยไปฝังใหม่ซึ่งพอฝังปุ๊บอีกไม่ถึงเดือนน่ะก็คือโซเวียตก็ชนะศึกไอ้ตรงสตาลินกราดที่ว่าแบบเยอรมันมาบุกนานๆแล้วบุกไม่เข้าอ่ะแล้วก็ตรงนั้นก็ลีดทูทำให้โซเวียตแบบชนะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นเคิร์สที่แบบแรงมากของที่นี่แต่อันนี้ก็คือไม่ได้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะเป็นแบบเรื่องเล่าเนี่ยน่าสนใจป่ะเขาจะมาเขียนว่าอะไรนะเป๊ะๆเนี่ย Whoever disturb my peace will unleash an invader more terrible than I ก็คือเอาง่ายๆว่าพี่ฆ่าไปคน17ล้านคนน่ะในคอนเควสทั้งหมดอ่ะใครเปิดหลุมศพไอมึงโดนโหดกว่านี้ซึ่งสงครามโลกครั้งที่2นี่น่าจะตายประมาณนั้นนะก็คือโหดอยู่นี่คือพอเปิดปุ๊บไม่ถึงวีคคนที่เชื่อจับใจแล้วฮิตเลอร์บุกเลยโซเวียตเป็นไงแล้วพอฝังเธอรู้ว่าจริงๆแบทเทิลที่สตาลินกราดมันสู้กันมานานมากเลยนะนี่พอฝังปุ๊บชนะเลยสตาลินกราดโอเคไหว้เร็วเธอโอเคครับจบวันแรกของสมคารครับชอบมากเลยนะจริงๆเรารู้สึกว่าเรารู้แล้วเพราะว่าคาซัคมันแบบว่าส่วนใหญ่เป็นธรรมชาติเนี่ยที่เราไปที่นี่จะมีแบบความเป็นแบบที่นี่มีความแบบเป็นประวัติศาสตร์มากขึ้นนี่จริงๆเดินจากหลุมศพแล้วนี่คือถึงเลยนะพี่พักเนี่ยถึงละนี่มาแล้วเดิน1 นาที
นี่มาดูตอนเย็นครับเขามีซ้อมงานการแสดงกันอยู่นะครับ เราก็มาดูฟรีซะเลย เรามาที่สแควร์กันตอนกลางคืนนะครับเขามีซ้อมกันอยู่ไฟสวยมาก น่าจะเป็นงานอะไรสักอย่าง ครบรอบ 12 ปี ครบรอบ 12 ปี something นะครับนี่จริงๆพวกประเทศที่แบบมี public space ตรงกลางแบบนี้เท่มากเลยแล้วว่าเหมือนยุโรปอะมันเอาไว้จัดงานจัดอะไรอย่างเงี้ยเท่มากแล้วแบบดูน่ารักดีอะคนก็แฮปปี้เด็กๆก็เต้นได้ว้าวสวัสดีครับอุซเบย์สมาคารครับที่โรงแรมแบบข้าวเช้าจัดเต็มมากคืนละ36 เหรียญมันได้ข้าวเช้าอย่างนี้เลยที่นี่คือโอ้โหมีชีสมีแตงโมมีพิซซ่ามีองุ่นแต่ก็เน้นพวกแบบกระจุกกระจิกนะมีอันลิมิเต็ดชาผลไม้เยอะมากเลยสวัสดีครับเช้าวันที่2ของสมาคารอุซเบย์ครับวันนี้เราจะมากันที่อูลูเบก Observatory นะครับเมื่อวานเราดูเป็นยุคสมัยของทีมัวไปแล้วนะครับวันนี้จะเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับก็คืออูลูเบกครับคนนี้เป็นแบบนักคณิตศาสตร์นักวิทยาศาสตร์นักดาราศาสตร์แล้วเลยทำให้ช่วงนั้นเนี่ยที่สมาคารเนี่ยเป็นแบบยุคเรเนซองส์เลยนะครับก็คือเป็นแบบวิทยาการแบบล้ำจัดๆนะครับก็คือคนนี้นี่อูลูเบกนะครับแล้วเขาก็สร้าง observatory อันเนี้ยซึ่งมันล้ำมากเลยนะสร้างเมื่อแบบ 15th century แล้วก็สามารถแบบพลอตดวงดาวแบบได้แบบเป็นพันดวงแล้วก็ทำให้รู้เลยว่าสมัยนั้นเนี่ยอิสลามิกแถวนี้นี่คือแบบว่าวิทยาการล้ำๆเลยนะครับไปดูกันว่าวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับดวงดาวดาราศาสตร์โดยใช้วิทยาการสมัย 15th century จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าอายุเท่าไหร่อะเราอะ AF อะไรโอเคครับจ่ายค่าเข้าคนละ 40,000 นะครับประมาณ100 บาทไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันร้อนมากวันนี้มาดูเส้นทางสายไหมหน่อยครับเนี่ยครับมันเริ่มแถวตรงนี้นะเนี่ยซีอานที่เราไปมามองโกแล้วนี่ก็ซินเจียงสีเหลืองนี่คือเส้นหลักนะใช่ป่ะแล้วทุกอย่างมันก็มารวมกันตรงสมาคารแล้วก็เชื่อมไปยุโรปนะครับเพราะจริงๆถ้าจะผ่านไปยุโรปได้เนี่ยมันต้องลงมาอิหร่านไม่ก็ต้องขึ้นไปตรงรัสเซียใช่ป่ะแต่ทั้งหมดอ่ะมันก็รวมมาที่สมาคารว้าคนลุกว่ะเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเมืองที่แบบรุ่งเรืองมากเลยนะแต่ก่อนพอเห็นแผนที่แบบเส้นทางสายใหม่แล้วรู้สึกว่าแบบจริงๆน่าจะอยู่สมาคารนานกว่านี้หรือเปล่านะคือทุกรูทเนี่ยแม่งมาบรรจบกันตรงสมาคารก่อนเหมือนฟิลประมาณอะไรเดียเหมือนฟิลอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิคุณจะไปไหนมันก็ต้องมาวนตรงอนุสาวรีย์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่กูมาดูดวงดาวทำไมมันเป็นซิลค์โรดได้วะโอเคครับอ่านประวัติจนได้ที่แล้วได้เวลาไปดูของจริงแล้วครับของจริงคือข้างหน้านี้นะครับอันนี้ที่เขาขุดเจอตอนนั้นแล้วเขาก็พยายามรีบิวใหม่นะคิดว่ามันน่าจะผสมของใหม่ของเก่าอยู่นะครับแต่น่าจะโอเคอยู่ลองเข้าไปดูกันนี่ครับ observatory จริงๆสมัยก่อนมันจะมีเป็นแบบเขาจะเจาะรูไว้ใช่ป่ะแล้วแสงแดดก็จะลงมาข้างล่างอันนี้ก็ให้คนเดินลงไปใช่ป่ะแล้วก็วัดว่าแสงช่วงหนึ่งของวันเนี่ยมันเปลี่ยนไปแค่ไหนอะไรเงี้ยเพื่อเหมือนแบบดูว่าโลกมันโคจรแล้วก็ดวงอาทิตย์โคจรยังไงก็ล้ำอยู่นะ
เนี่ยถ้าเราซูมเข้าไปตรงนั้นนะมันจะมีเหมือนเป็นแบบเนี่ยเหมือนเป็นไม้บรรทัดนะก็คือแบบพอแดดลงมาปุ๊บแล้วมันก็จะเหมือนเนี่ยเป็นบันไดให้คนเดินลงไปศึกษาว่าเอ้ยตรงนี้มันมูฟไปยังไงแล้วครับก็เหลือแค่นี้นะสมัยก่อนน่าจะเหลือเยอะกว่านี้อูลูเบกครับเทพมากชอบมากแล้วว่าการศึกษาดวงดาวในสมัยที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีแม้แต่เทเลสโคปเอางี้ดีกว่าส่องขึ้นไปนี่ไม่ได้นะทุกอย่างต้องแบบเวิร์กออนแมทอย่างเดียวแล้วก็เวิร์กแบ็กกลับไปคือเราว่ามันใช้จินตนาการกับแพชชั่นแล้วก็วิทยาศาสตร์มากโคตรเจ๋งก็คือยุคก่อนหน้านี้เป็นทีมัวที่เรามาดูเมื่อวานฆ่าคนไป17 ล้านแล้วพอมายุคนี้ก็ค่อยแบบเป็นยุคเฟื่องฟูทางวิทยาศาสตร์ส่วนนี้ก็รถร้องที่อูลูเบกไปก่อนนะครับไม่ต้องใช้นักวิทยาศาสตร์แบบเยอะแค่ไหนในการที่จะพล็อตดวงดาวได้1,000 ดวงบ้าแล้ววันนี้เราไม่เดินแล้วนะครับเพราะว่ามันไกลกันนิดนึงเราจะยานเด็กนะครับยานเด็กทีนึงก็40 บาท50 บาทถูกมากถูกจนจะร้องหญิงไปทำรีเสิร์ชมาแล้วว่าทำไมที่นี่ค่าครองชีพแล้วก็ค่า transportation ถึงถูกเพราะว่ารัฐบาล subsidize ด้วยถ้าอย่างเมโทรอย่างเงี้ย2 บาทรัฐบาล subsidize แล้วเขาก็จะไม่ได้เน้นถึงความโมเดลเขาเน้นถึงการใช้ได้จริงแต่รถเราอยู่นู่นไปเอาไว้ก่อนขึ้นรถก่อนสโลมที่อยู่ที่มอสบีบิคานิมอันนี้คือเป็นมอสที่ทีมูอ่านว่าอะไรคิงทีมูสร้างแบบให้เมียเฟเวอริตไวฟ์เขาบอกว่าแต่ก่อนนี่คือใหญ่โคตรยิ่งใหญ่มากแต่ว่าโดนบุกแล้วก็ทำลายแล้วก็โดนเอิร์ธเควคไปหลายรอบนะครับเพราะอุซเบย์นี่มันอยู่บนรอยเลื่อนของเปลือกโลกนะครับก็เลยทำให้พังไปเยอะเลยแล้วก็ได้ตอนยุคโซเวียตนะครับมารีสตอร์มันกลับมาแต่ก็ได้แค่บางส่วนนะแต่ว่าใหญ่มากเลยนะใหญ่กว่าหลุมศพตัวเองอีกนี่คือรักเมียมาก Favorite Wife มอสนี้แม่งใหญ่อยู่นะใหญ่กว่าตรง Regent Square อีกอะดูดิทำไมสร้างให้เมียถึงใหญ่ที่สุดล่ะเพราะว่ารักเมียแต่มีเมียหลายคนนะอันนี้เป็น Favorite Wife อันนี้ใหญ่มากแบบเวอร์วังอลังมากนี่ขนาดนี่รีสตอร์แล้วนะยังใหญ่ขนาดนี้ถ้าตอนเสร็จใหม่ๆนี่น่าจะแบบสุดยอดอ่ะดูดิที่นี่เขาบอกแต่ก่อนแบบมีโดมนะเป็นโดมที่แบบสามารถใส่กองทัพเข้าไปได้กองทัพนึงเลยรักแค่ไหนให้ดูจากความใหญ่ของโดมแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะเชื่อนี้ก็ใหญ่เถอะใหญ่จนมองขึ้นไปแล้วบังพระอาทิตย์จริงนี่ดูดิไม่ธรรมดาชื่อที่นี่เป็นมอสนะแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นมอสแล้วก็คือสมัยก่อนเคยเป็นมอสอะไรอย่างเงี้ยเป็นมอสตอนนี้ก็ยังเป็นมอสอยู่แต่ว่าเป็นมอสที่ใช่ไม่ได้ไปทำพิธีทางศาสนาแต่ว่าให้คนเข้ามาดูได้เยี่ยมชมดังนั้นมันก็เลยจะดูหมวกหญิงดิมันก็เลยจะเป็นแบบมีร้านขายของอยู่ข้างในด้วยนิดหน่อยอย่างในนั้นก็จะเป็นร้านขายของใหญ่มากเอาจริงๆไม่ได้โมนะเราว่าตรงประตูแบบอันใหญ่อันเนี้ยมันสู้ทัชมาฮาลได้นะสวยอะแล้วก็มันแบบมันเป็นยูนิคอาร์คิเทคเจอร์มากมันจะเป็นแบบเขียวๆแบบที่อุซเบย์ที่ชอบนี่แหละอันนี้สีเขียวหรือสีฟ้าสีฟ้าเขียวเฮ้ยฉันว่ามันสู้ได้อะแต่หมายถึงว่าฉันว่าถ้าสมัยก่อนไม่พังเลยนะสู้ได้เลย
เนอะใหญ่ สมแล้วที่เป็นแบบมหาคิงสร้างให้มหาเมีย ถ้าคนบอกว่ามาเที่ยวแล้วทำอะไรเก่งขึ้นนะครับ ถ่ายรูป ถ่ายรูปหญิง ถ่ายรูปให้แฟนครับ ถึงแม้เราจะสร้างมอสให้ไม่ได้แบบทีมัวนะครับ แต่เราถ่ายรูปให้เมียได้ ได้ดีขึ้น แต่ก่อนต้องถ่ายหลายเทค เดี๋ยวนี้ถ่ายทีเดียว เพราะว่าหญิงบอกกูขี้เกียจดูแล้ว เอามาเหอะอันไหนก็ได้หยอกเนี่ยครับข้างๆมันก็ยังแบบมีความแบบว่าพังๆอยู่นะครับ เพราะว่าอย่างนี้เขาบอกนะมันแต่ก่อนมันก็เจ๊งไปเยอะเลยแล้วก็เพิ่งมารีสตอร์ในช่วงโซเวียตนะครับข้างในนี้ไม่มีอะไรเลยนะคือแบบเป็นอิฐล้วนไม่มีเดคอเรชันใดๆทั้งสิ้นก็คือคิดว่าเขาน่าจะแบบตกแต่งแค่ข้างนอกใหม่นะข้างในเนี่ยก็ทิ้งไว้เหมือนเดิมนะครับขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ตัวอยู่อุซเบย์แต่ต้องวางแผนเที่ยวอียิปต์ไปด้วยนะครับชีวิตการเที่ยวรอบโลกของเราเพราะทุกวันคือการวางแผนเที่ยว ใช่ เอาจริงๆชอบที่เที่ยวของที่อุซเบย์เกือบทุกที่เลยเพราะว่ามันแบบคนไม่เยอะมันไม่แบบ over crowded ใช่ มันไม่แบบ over tourist คือคุณ enjoy ได้เต็มที่ถ่ายตรงไหนก็ไม่ค่อยมีคนแล้วก็นี่ขนาดนี้คือเป็นที่ที่ดังมากแล้วนะ เราก็ได้ดูอย่างจุใจ ใช่คือมันก็มีทัวร์มาบ้างนิดหน่อยแต่มันแบบทุกคน considerate แล้วมันก็มี space ในการถ่ายรูปแล้วก็ enjoy ได้เมื่อเทียบกับแบบบางประเทศที่มันแบบ over tourist มากๆเราคิดว่ามันชิลมากเลยมันดูแบบคือคุณสามารถมานั่งจอยเป็นชั่วโมงแล้วก็ดู architecture ได้เลยชอบบอกเลยถ้าใครสงสัยนะครับว่าทำไมเราเที่ยววันหนึ่งได้น้อยจังคือที่นี่มีแค่สแควร์นี้เลยนะนี่ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะ คุณเดินมา2 ชั่วโมงแล้วนั่งนอน ที่นี่ให น ญ่ อน กว่า คุย ทัชมาฮาลไหม คุยกับเจมินายนี่คุยกับ ChatGPT แล้วก็นั่งคุยกันที่นี่มันยังไงแป๊บๆ4 โมงแล้ว ทำไต้องมีนิวเคลียร์ อะไรอย่างนั้นนะคือจริงสแควร์มันแบบไม่ใหญ่เลยนะคือ ไม่ค่อยมีอะไรก็จะสวยมาก ใช่ ดีมาก มันอากาศดีพอดี แต่ว่าก็เนี่ยหมดวันละ และ 2 ที่ 4 โมงละ ออกจากที่พักเที่ยงกินข้าวไปที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งจบแล้ววัน บาง หนึ่ง คนเขามาสมัครคารกันแค่วันเดียว ใช่สบาย เราอยู่3 วันจุก ก็อย่างเงี้ยจริงๆเราก็ พอถ้าเกิดว่าเที่ยวแบบไม่ได้มีไกด์ไม่ได้มีอะไรอ่ะคือด้วยความที่เราแบบชอบจอยๆ slow life อ่ะก็เลยแบบอันนี้ก็เหมาะกับเราแล้วแหละออกจากตรงมอสมาก็จะมีซียอปมาร์เก็ตนะครับหน้าตาดูทัวริสตี้สุดๆแต่ก็นะเดินออกมาแล้วเจอเลยก็ดูหน่อยแต่ว่าเราได้ของที่เราอยากได้แล้วนะก็คือพินที่ไปซื้อที่ทัชเคนนะครับนี่ก็เดี๋ยวลองเดินเล่นนิดนึงจริงๆพวกอาหารที่เรากินจากที่คาซักอะอย่างเงี้ยนี่ก็ขายของเยอะนะครับแต่เหมือนหลายๆร้านก็ยังเหมือนว่าปิดอยู่นะอาจจะแบบไม่ใช่ช่วงเวลาขายคนไม่เยอะเท่าไหร่ก็ขายของแบบพวกขนมคนที่นี่จริงๆก็มีโฮมเลสมีบ้างแต่ไม่เยอะมากเลยนะคือแบบตำรวจมันค่อนข้างเยอะเราว่าเขาคงจัดการไปแล้วก็พวกขอทานก็มีแต่แบบไม่ได้คือเจอคนเดียวอ่ะเจอคน2 คนอะไรเงี้ยแล้วก็เราว่าด้วยความที่นักท่องเที่ยวมันไม่ได้เยอะอ่ะเขาไม่ได้แบบเข้ามาหาเซลเรามากอ่ะเราว่าก็ดีนะเหมือนเมื่อกี้เดินในตลาดอย่างว่าเขาเรียกมาซื้อไหมอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แบบ persistent ที่จะแบบเข้ามาขายของเรานะคือสามารถเดินเล่นได้สบายๆนี่ครับเดินมาฝั่งตรงข้ามก็จะมีอีกมอสหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเนินขึ้นมาเนี่ยอันนี้เป็นที่ฝังศพของประธานาธิบดีคนแรกของอุซเบย์นะครับแต่ว่าตรงนี้วิวสวยนะถ้ามองกลับไปก็จะเห็นบีคารินมอสนะครับแบบสวยมีภูเขาข้างหลังด้วยนะครับบีคานิมโอเคพูดผิด ชื่อแบบอ่านยากนี่เป็น ChatGPT ส่วนตัวของเราครับ
นักรีเสิร์ช อับดุลเอ้ย เอ้ย ถามได้ตอบได้ ได้ ที่นี่ทุกที่นะครับโมเสกเป็นลายคล้ายๆกันหมดสีเดียวกันหมดนะครับตอนนี้เริ่มมึนแล้วหมายถึงว่ามันสวยแล้วแต่แบบเราว่ามันสวยตอนมันแบบโดนแดดอันนี้ก็เป็นอีกมอสหนึ่งใกล้ๆนะแต่ว่ามันใช้แบบสถาปัตยกรรมเดียวกันเลยโอ้นี่แน่เลยหลุมศพของท่านประธานาธิบดีคนแรกของอุซเบย์ครับ ข้างในทองอร่ามเลยถึงจะสู้ของทีมัวไม่ได้แต่ก็เวอร์วังอยู่นี่ครับมีคนทำความสะอาดเป็นแบ็กกราวน์นะครับแต่ไม่เป็นไรที่สุดท้ายของวันนี้ครับชากิซินดาก็คือหลุมฝังศพนั่นเองซึ่ง Architecture ก็ตอนนี้เริ่มเมาแล้วนะว่าที่ไหนคือที่ไหนบ้างเพราะว่าหน้าตาเหมือนกันหมดมีแค่ว่าไซส์ใหญ่หรือไซส์เล็กนะครับเนี่ยขึ้นมานะครับก็จะเป็นเหมือนคอมเพล็กซ์ของหลุมฝังศพแต่สวยมากเลยนะเราอันนี้มันเป็นแบบฟ้าแบบอีกแบบอ่ะใช่นะครับที่นี้ก็จะมีเป็นบ้านๆสำหรับที่เป็นหลุมฝังศพนะครับอย่างอันนี้เป็น unknown คือไม่ทราบว่าเป็นของใครนะครับอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสุสานของคนมีชื่อนะครับ ก็เลยจะสวยหน่อยโอเคสวยจริงข้างในสวยมากเลยนะดูดิแต่ที่นี่ตัวหลุมฝังศพจะเล็กๆนะครับแบบสลิมหน่อยเยอะมากเลยนะครับเป็น Instagrammable spot ทุกคนเราว่าที่นี่คนเยอะสุดละลองจากเรจิสตันสแควร์ข้างในแต่ละหลุมศพแบบอลังการมากนี่ยังไม่ได้ไปดูอันที่สวยที่สุดเลยนะอันที่สวยที่สุดแบบคนเยอะเกินไม่ไหวตรงนี้ผิดคาดมากเลยนะคิดว่าจะแบบเป็นเล็กๆคือไม่ได้ดูมาก่อนก็เพิ่งรู้ว่าตรงนี้คือที่คนเข้ามาแบบถ่ายรูปที่อุซเบย์สวยๆกันสรุปชาคิซินดามีอะไรครับหลุมมีหลุมฝังศพแต่สวยก็คือทุกคนมาถ่ายรูปกันใช่ที่เห็นเป็นแบบฟ้าก็คือที่เห็นแบบคนเวลาลง Instagram สวยอะไรเงี้ยคือที่นี่ซึ่งเราว่าต้องมาตอนที่แบบเช้าป่ะคนไม่ค่อยเยอะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าแสงตอนเช้าเป็นยังไงจริงแต่เราพยายามแสงเย็นเราพยายามเต็มที่แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูตอนตัดต่ออีกทีว่าถ่ายออกมาเป็นยังไงนะสุดความสามารถแล้วที่ก็จะเป็นโดมเยอะๆบางที่ก็มีชื่อบางที่ก็ไม่มีชื่อจริงๆเรารู้แล้วเพราะว่าที่อื่นนะมันเป็นสแควร์ใหญ่ๆมันเลยเหมือนแบบถ่ายรูปง่ายใช่ป่ะแต่ที่นี่มันเป็นทางเดินแคบๆ
มันก็เลยทุกคนก็เลยอัดกันอยู่ตรงทางเดินตรงนั้นเพื่อแบบให้ได้รูปที่สวยที่สุดใช่ แต่ก็สวยดีนะเราว่าที่นี่ยังไงก็คือความสำคัญทางประวัติศาสตร์คืออะไรไม่รู้ก็คือเป็นที่ฝังศพเพราะว่าจริงๆออกไปข้างนอกตรงนั้นน่ะก็จะเป็นหลุมฝังศพที่ไม่ได้มีเป็นแบบมอสคลุมอยู่ทั้งหมดเยอะมากเลยนะเป็นแบบร้อยหลุมข้างในจริงๆก็เนี่ยจริงๆก็นั่งข้างหลุมศพเหมือนกันนะเนี่ยนั่งข้างๆหลุมเหมือนกันเนี่ยตรงนั้นก็มีเยอะใช่ไหมครับถ้าพวกที่แบบว่าของคนที่ไม่ได้มีอาจจะไม่ได้มีฐานะอะไรแต่ก็คือตั้งแต่โบราณนะอันเนี้ยจริงๆคนที่ฝังในเนี้ยก็คือต้องเป็นคนแบบแจ๋วๆหมดแหละใช่บางคนเป็น general บางคนเป็น royal family ตั้งแต่ราชวงศ์สมณิตนานเลยตั้งแต่แบบ10 century อะไรเงี้ย1 2 3รีแคปอุซเบย์เป็นไงบ้างอุซเบย์เราอยู่ทั้งหมด5วันเราอยู่2เมืองใช่เราไปทัชเคนต์ซึ่งก็คือเมืองหลวงแล้วเราก็ไปสมาคารนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่สมาคารเราอัดรีแคปแล้วเพราะพรุ่งนี้เดี๋ยวกลับทัชเคนต์อุซเบย์เป็นไงท่องเที่ยวง่ายจริงๆแล้วอ่ะใช่ตอนแรกคิดอ่ะ destination ว่าจะมาคาซัคใช่ป่ะก็คือเซ็นทรัลเอเชียจริงแต่ว่าพอไปถึงคาซัคอ่ะมันก็จะเป็นฟีลแบบว่ามีธรรมชาติแต่ไม่ได้มีประวัติศาสตร์มากแต่ว่าที่อุซเบย์เนี่ยเราว่าธรรมชาติไม่รู้เพราะยังไม่ได้ออกไปดูข้างนอกแต่ว่าถ้าเป็นสายประวัติศาสตร์เนี่ยจะต้องมาที่อุซเบย์เนี่ยจะชอบใช่มาเห็นของจริงมาดูของจริงใช่แล้วเมืองเป็นไงเมืองเริ่มจากทัชเคนต์ก็เป็นเมืองหลวงแต่เป็นเมืองหลวงที่ไม่วุ่นวายแต่ว่าค่อนข้างมีทุกอย่างครบครันนะเมโทรก็มีบัสก็มีร้านอาหารต่างๆอะไรอย่างงี้ก็มีแล้วก็สถานที่เอาง่ายๆมีหมดใช่เขาเรียกว่าทัชเคนต์กับธนาคารคล้ายๆคือแบบสะอาดใช่สะอาดถูกแล้วก็เราว่าผู้คนก็ค่อนข้างเฟรนลี่นะเท่าที่ประสบพบเจอจริงแล้วก็โฮมเลสอะไรก็ไม่ได้มีขนาดนั้นไม่ได้เข้ามาแบบใช่คือไม่ตอนที่ดู GDP per capita ที่นี่ก็คือแบบจนกว่าคาซัคค่อนข้างเยอะแล้วก็จนกว่าไทยด้วยแต่ว่าพอมาไม่ได้รู้สึกเลยนะว่าเฮ้ยมันขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะทุกอย่างก็ดูคลีนโอเคที่เที่ยวก็เที่ยวง่ายแล้วก็ transportation ถูกอาหารราคาถูกที่คาซัคก็แพงเราว่าแพงนะที่เนี่ยถูกเลยรถไฟฟ้าใต้ดินที่ทัชเคนต์นี่2 บาทแล้วก็รถไฟที่มาที่เนี่ยถ้าแบบธรรมดาก็400ถ้าความเร็วสูงก็700มันชีพมากคือที่อุซเบย์เนี่ยมันเหมือนเพิ่งเปิดประเทศประมาณนึงใช่ไหมซึ่งปกติแล้วอ่ะค่าเงินเขาอ่ะเขาเหมือนใช้ policy มาละเข้าเรื่อง finance เขาใช้ policy แบบเหมือนเป๊กค่าเงินไว้มานานแล้วตอนปี2017อ่ะเหมือนเขาปรับให้มันเป็น floating rate ซึ่งก็คล้ายๆกับตอนเราต้มยำกุ้งอ่ะพอปรับปุ๊บอ่ะมันก็อ่อนค่าขึ้นมาตุ้มเดียวเลยแบบ50หรือ 100% เนี่ยแล้วตั้งแต่อ่อนค่าตั้งแต่ปี2017เนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยเทียบเงินไทยบาทก็อ่อนต่อมาอีก 20% ก็คือแปลก็เหมือนว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยเหมือนมาจับจ่ายใช้สอยเราก็จะสเปนเงินได้มากขึ้นคือค่าเงินเขาก็จะถูกเมื่อเทียบกับของไทยบาทใช่ตอนนี้ของเราซื้อน้ำประมาณ 2,000-3,000 ซอมก็แค่ประมาณแบบ5 บาท7 บาท10 บาทอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั่งแท็กซี่แม่งก็40 บาทตลอดใช่ป่ะแล้วก็ค่าเข้าทุกอย่างก็100-200พวกร้านที่แบบทัวริสต์แบบจ๋าๆก็ไม่ได้โขกขนาดนั้นหรือเราโดนโขกแต่ไม่รู้ตัววะจริงๆเราแบบโดนโกงหรือเปล่าถ้าใครรู้มาบอกด้วยนะคะจริงๆถ้าส่วนตัวนะเราว่าเราที่เนี่ยเป็นม้ามืดเพราะว่าเราไม่ได้เหมือนคาดหวังอะไรขนาดนั้นแต่ตัวเราเองก็ชอบประวัติศาสตร์อยู่แล้วพอมาที่นี่ก็เลยแบบโหชอบมากอ่านแล้วเมืองมันไม่โอเวอร์ทัวริสต์พอไม่โอเวอร์ทัวริสต์มันก็จะแบบเทคไทม์ได้ค่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งชอบมากจริงๆถ้าคนจะมากับทัวร์ก็ได้แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทัวร์เนาะถ้าไม่มากับทัวร์ก็ต้องขยันอ่านหน่อยใช่ก็คือดูนู่นดูนี่มาก่อนหรือว่าแบบฟังมันก็มีเรื่องราวค่อนข้างเยอะเราว่าที่อุซเบย์แบบเราว่าเป็นเมืองที่เราจะกลับมาอีกจริงๆเราอยู่ไม่ครบเนาะจริงๆอุซเบย์มันก็มีหลายเมืองแต่ว่าบุคาราหรือว่าคีวาอะไรพวกนี้เราก็ไม่ได้ไปเพราะเวลาจำกัดมากซึ่งพวกเนี้ยเป็นเมืองที่นั่งรถไฟไปถึงได้ใช่การจองรถไฟอะไรก็ง่ายนะเอาจริงๆก็คือจองผ่านแอปพลิเคชันหรือจองผ่านเว็บได้เลยตัดบัตรสะดวกทุกอย่างดีไปหมดเลยงงนั่นแหละสิดีจนงงถ้าอีกอันนึงคือค่อนข้างปลอดภัยประมาณนึงแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนจะคิดเหมือนเราหรือเปล่านะแต่หญิงรู้สึกว่าเราปลอดภัยคือมันก็เป็นมุสลิมที่ไม่ได้แบบเคร่งมากใช่ก็คือรู้กฎรู้เขารู้เราเคารพเขาก็จะไม่มาทำอะไรเราประมาณนั้นเราก็จะมีแบบเนี่ยตำรวจอยู่ตามสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนแบบคอย ensure ว่าแบบมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวสรุปชอบ
เนอะ เราชอบเพราะเราชอบประวัติศาสตร์ ใช่ตอนแรกหญิงก็ไม่ค่อยรู้อะไรแต่พอยิ่งอ่านก็แบบมีหลายเรื่องที่เป็น destination ใช่ สวยมากเลยอ่ะ ทิ้งท้ายประเทศสุดท้ายในเอเชีย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะบินไปที่อียิปต์แล้วก็เริ่มแอฟริกานะครับ จริง เดี๋ยว ๆ ตอนนี้ ค่ แอ อย ฟ ไป ริกา เม มีข่าวเรื่องฝีดาดลิงด้วยต้องรีบไปอ่าน อืม ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เอ้ย แต่ยังไปได้ไหม 22 ออกัสครับ วันพฤหัสวันสุดท้ายที่ซามาร์คานได้เวลาเซฟกู๊ดบายกับห้องสุดใหญ่ของเรา 4 เตียง ห้องใหญ่ที่มันแบบสบายดีเนาะเวลาจัดของอะไรอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้ไปเดินเล่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนั่งรถไฟกลับไปซามาร์คานเทรนสเตชันครับ วันนี้เราจะได้ขึ้นรถไฟฟ้าความเร็วสูงแล้วนะครับ หลังจากครั้งที่แล้วเราจองไม่ทัน ครั้งที่แล้วเรานั่งมา3 ชั่วโมง 50 นาที รอบนี้จะเหลือแค่2 ชั่วโมงเท่านั้น ประหยัดไปได้1.5 ชั่วโมงนะครับ ราคาก็700 บาทนะครับ ไม่แพงนะ วันนี้เปื่อยมาก ไม่รู้จะป่วยหรือเปล่า ไม่ได้นะ ห้ามป่วยก่อนไปอียิปต์ได้โปรด ร่างกายของฉัน Выйти отсюда с пару. Thank you มานึกว่าเผื่อเวลาแต่มาสายแบบงงๆนะครับ เอ๊ะ ยังไงครับเนี่ย มาก่อนเวลาแค่10 นาทีเกือบตกรถอีกแล้วมัวแต่ระเหยนะครับ เกือบได้ซ้ำรอยที่จีนอีกแล้ว นี่นะครับวันนี้เป็นรถไฟความเร็วสูงคิวอยู่บนรถไฟแล้วครับ รถไฟความเร็วสูง แต่ว่าฝั่งที่นั่งอยู่ตรงกลางมันจะหันหน้าชนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่มีเทรย์ไว้วางพวกของกับไว้วางคอมนะครับ ก็จะแบบหันหน้าชนกันแบบจอยๆแบบนี้นะครับเนี่ยซึ่งก็จะเป็นแค่ซีทตรงกลางนะครับหันหน้าชนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่านั่งแค่2 ชั่วโมงมีแจกขนมด้วยนะครับเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟกาแฟแบบเครื่องบินเลยก็คือสมแล้วที่เป็นความภาคภูมิใจของที่นี่จริงเขาบอกอันนี้ไม่เป็นความภาคภูมิใจเลยมาดูกันว่า ของที่แจกมีอะไรบ้างมีขนมปังตารถไฟความเร็วสูงข้องแท้นี่ครับหน้าตารถไฟขนมปังตารถไฟแล้วก็มีผงกาแฟมาให้แล้วก็มีเทชชู่เปียกนะครับโอเคนะ2 ชั่วโมงเองได้ขนมเลยค่ารถ700 บาทใช่ป่ะนะใช่ถึงแล้วครับสถานีทัชเคนต์จริงๆเราก็นั่งสบายกว่าแล้วก็นั่งเร็วกว่าคันขาแรกเนาะแต่ว่าที่นั่งเราทำให้นั่งไม่สบายเท่าไหร่แต่ก็โอเคนะจริงๆมีตู้เสบียงด้วยนะสั่งอาหารได้แต่เราไม่ได้ใช้บริการนะนอนสนามบินอุซเบย์ครับน่ารักอุซเบย์แอร์พอร์ตครับวันสุดท้ายก่อนปิดฉาก
เอเชียนมันเป็นฉากทวีปเอเชียนะครับ จริงๆสนามบินที่นี่สวยอยู่นะ แล้วก็เราว่ามีไฟลท์ดูเยอะกว่าที่อัลมาตี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนี่ยมีเพราะเขามีอุซเบกิสถานแอร์ไลน์นะครับเนี่ยมีไปปักกิ่งมอสโกมีไปฝรั่งเศสมิลานอะไรด้วยนะเนี่ยไฟลท์ก็เยอะอยู่นะเนี่ยไปครับเรา ไป เตรียมตัวเดินทางไปยิบ